ข้าพเจ้าว่าเราก็คิดอ่านตัดศีรษะโยงคีให้คงเบ้งเสียเพื่อแก้ความผิดตัวเสมือนกันก็คงจะได้นี่งากฟันก็คิดว่าปัญญาแก่กล้าวางแผนดังนี้ก็ว่าจะคือใช้อุบายโยงคีย้อนกลับโยงคีนี่แหละโอเต็งได้ฟังงากฟันฐานเอกของตนว่านั้นก็เห็นชอบด้วยก็จริงว่าแล้วทำกระไรถึงจะได้ศีรษะโยงคีงากฟันก็จริงว่าถ้ากระนั้นเราก็จะลวงโยงคีคือแต่งโต๊ะให้ไปเชิญโยงคีมากินโต๊ะถ้าโยงคียังซื่อตรงต่อเราอยู่ก็จะต้องมาแต่โดยดีแต่ถ้าไม่มาก็พอเห็นแล้วว่าคิดคดเป็นแน่แล้วเมื่อเป็นเช่นนั้นก็เชิญท่านนำกำลังฐานเข้าตีข้างหน้าข้าพเจ้าจะนำกำลังฐานเข้าตีข้างหลังจับตัวตัดเอาหัวไปให้คงเบ้งให้จงได้ก็แล้วกันงากฟันก็วางแผนให้อย่างทหารนี่แหละโกเตงได้ฟังก็เห็นชอบด้วยก็สั่งให้แต่งโต๊ะแล้วก็ให้ทหารไปเชิญโยงคีมากินโต๊ะตามแผนการที่คิดไว้ทหารของโกเตงก็ไปหาโยงคีกล่าวเชื้อเชิญตามคำสั่งของผู้เป็นนายให้ไปกินโต๊ะโยงคีได้ฟังก็สงสัยแคลงใจทีเดียวว่ามันยังไงกันจะเชิญเราไปกินโต๊ะทหารของเราถูกคงเบ้งจับไปเพียงแต่บอกว่าเป็นฐานโกเตงมันก็ปล่อยมาหมดแล้วบัดนี้อยู่จู่ๆอย่างนี้เชิญให้ไปกินโต๊ะนี่ดีร้ายประการใดอย่างไรโกเตงนี่จะไม่ซื่อต่อเราเสียแล้วคงจะต้องคิดทำร้ายเราเป็นแน่นี่โยงคีคิดอย่างนี้ทีนี้ก็จึงบอกปวดท้องไปไม่ได้ทหารก็เลือกความไปบอกโกเตงตามที่โยงคีว่าแหละว่าปวดท้องเชิญไปกินโต๊ะกินอาหารเมื่อปวดท้องก็ไปกินไม่ได้นี่คือเหตุผลว่าไปไม่ได้เพราะเหตุนี้โกเตงพอรู้ว่าโยงคีปฏิเสธเนี่ยโกรธนักทีเดียวก็จึงว่าแกงากฟันว่ามันคิดร้ายแกเราแน่แท้จริงแล้วตามที่เจ้าว่าครั้นเวลาค่ำโกเตงก็คุมหานไปหน้าค่ายงากฟันก็คุมหานเข้าตีด้านหลังค่ายเสียงทหารโกเตงโห่ร้องรบกระนาบเข้าไปอึ้งทีเดียวทหารโยงคีพวกที่คงเบ้งปล่อยมานั้นเห็นโกเตงรบเข้ามาเนี่ยก็ต่างให้พากันคิดถึงคุณของโกเตงที่ตนรอดตายด้วยใช้ชื่อโกเตงก็เลยกลับเป็นใจเข้าด้วยโกเตงเสียแล้วก็ฆ่าฟันทหารของโยงคีเป็นโอลหม่านขึ้นในค่ายนั่นแหละทีนี้ฝ่ายโยงคีเห็นโกเตงยกมารบและฐานในค่ายของตนก็เป็นใจไปเข้าด้วยก็ตกใจนะสู้รบกันเป็นโอลหม่านแล้วในสุดเห็นจะสู้มิได้โยงคีก็ขึ้นมาควบหนีออกไปทางหลังค่ายก็พอดีงากฟันคุมทหารตีเข้ามาทางด้านหลังพบโยงคีเข้างากฟันก็ขับมาไล่เอาทวนแทงถูกโยงคีตกมาตายแล้วก็จึงเข้าตัดเอาศีรษะโยงคีไปฝ่ายทหารของโยงคีทั้งปวงเห็นเช่นนั้นนี่โยงคีผู้เป็นนายตายแล้วถูกตัดศีรษะแล้วต่างก็ยอมเข้าเป็นพวกโกเตงทั้งสิ้นเป็นอันว่าโกเตงชนะตัดหัวโยงคีได้ด้วยโกเตงก็พาฐานทั้งสองพวกคือฐานของตนและก็ฐานของโยงคีด้วยแหละพร้อมกับศีรษะโยงคีเนี่ยไปให้คงเบ้งเมื่อไปถึงก็ขมับตามธรรมเนียม
คงเบ้งนี่เรามาดูลีลาท่านฮกหลงกันคงเบ้งครั้นเห็นโกเต็งพาเอาทหารและศีรษะยงคีเข้ามาสมความคิดแล้วก็ทำเป็นโกรธนี่ฮกหลงจะทำอย่างนี้คือพอเห็นก็ร้องสั่งทหารให้เอาตัวโกเต็งไปฆ่าเสียฮกหลงจะทำแบบนี้โกเต็งได้ยินของเบ้งวันนั้นก็ตกใจก็จึงว่าด้วยข้าพเจ้าน่ะคิดถึงคุณท่านจึงตัดศีรษะโยงคีมาให้ท่านแต่เป็นไรเล่าท่านจึงจะให้ฆ่าข้าพเจ้าเสียอีกเล่าของเบ้งก็หัวเราะทีเดียวแล้วก็พูดว่าจูโพน่ะมีหนังสือมาถึงเราว่าตัวเจ้ากับโยงคีเนี่ยคบคิดกันกินน้ำสบดไว้จะร่วมชีวิตเป็นตายด้วยกันแล้วคิดร้ายต่อโยงคีท่านกลับไปบอกจูโพว่าจะเข้ามาหาเราโดยดีนั้นน่ะกลัวเราจะสงสัยจะทำการไม่สนิทก็แกล้งตัดศีรษะโยงคีมาทางเนี้ยหวังให้เราเชื่อถ้าเจ้าเห็นว่าเราไว้ใจแล้วเจ้าก็จะทำร้ายเราต่อภายหลังเนี่ยอุบายเท่านี้หรือว่าเราไม่รู้เท่าทันว่าแล้วคงเบ้งก็ทำเป็นโยนหนังสือที่ตนเขียนใส่หีบไว้ไงให้โกเต็งดูโกเต็งเห็นหนังสือของจูโพโหก็คิดว่าจริงก็ตกใจนะเอามือตบอกเข้าเลยทีเดียวแล้วก็พูดว่าจูโพมันเกลียดชังข้าพเจ้ามันจึงแกล้งให้หนังสือมาทางนี้หวังให้ท่านฆ่าข้าพเจ้าเสียท่านอย่าเพิ่งเชื่อมันก่อนโกเต็งว่าอย่างนี้คงเบ้งก็จริงว่าท่านว่ามาทางนี้เราก็หาเห็นว่าจริงไหมหากเมื่อไรได้ตัวจูโพมาแล้วนั่นแหละจึงจะเห็นว่าจริงโกเต็งก็ถ้ากระนั้นท่านอย่าสงสัยข้าพเจ้าเลยข้าพเจ้าจะขออาสาไปเอาศีรษะจูโพมาให้ท่านให้จงได้เองคงเบ้งก็จริงว่าถ้าท่านว่าดังนั้นน่ะเราจะปล่อยท่านไปดูสักทีหนึ่งก่อนถ้าว่าได้ศีรษะจูโพมาแล้วแหละเราจึงจะเห็นจริงคงเบ้งว่าอย่างนี้แล้วก็ยอมปล่อยโกเต็งไปโกเต็งก็กราบลงแล้วก็ลาคงเบ้งไปโกเต็งกับงากฟันนั้นก็คุมหานตรงไปยังค่ายของจูโพทีเดียวฝ่ายจูโพครั้นรู้ว่าโกเต็งมาอย่างนั้นคือยกทหารมาด้วยก็ขึ้นมาออกมารับถึงนอกค่ายแล้วก็ยืนพูดกันอยู่บนหลังม้าแหละนี่คือความไม่ไว้ใจเลยแม้แต่นิดเดียวยืนพูดกันบนหลังม้าโกเต็งน่ะก็ว่ากับจูโพว่าจูโพทำไมท่านจึงเขียนหนังสือไปคงเบ้งแกล้งให้คงเบ้งฆ่าเราเสียน่ะท่านน่ะทำดีแล้วหรือนี่โกเต็งแจ้งข้อหาแก่จูโพอย่างนี้จูโพได้ยินโกเต็งว่านั้นก็ตกตะลึงไปเลยคิดชะงนอยู่ไม่ทันจะว่าประการใดก็ตัวเองไม่ได้มีหนังสือหนังหาตนเองไม่ได้เคยพบปะพูดจากับพกหลงของเบ้งเลยสักนิดเดียวมาถึงโกเต็งเพื่อนกันก็มาว่าเอาอย่างเนี้ยก็ตะลึงไปงากฟันทหารเอกของโกเต็งยืนมาอยู่ข้างหลังนั้นก็จึงแทงด้วยทวนถูกจูโพตกจากหลังมาลงไปตายโกเต็งนั้นก็ร้องประกาศแก่ฐานทั้งปวงว่าอย่าตื่นตกใจไปให้เข้ามาอยู่ด้วยเราให้สิ้นถ้าผู้ใดไม่เข้าด้วยเราจะฆ่าเสียให้หมดทหารทั้งปวงเหล่านั้นน่ะก็เรียกว่าก็พรรคพวกเดียวกันนั่นแหละเพียงแต่แบ่งเป็นพรรคเป็นพวกออกไปหน่อยที่เดียวเท่านั้นแหละมีเจ้านายคนละคนเท่านั้นบัดนี้การมันเป็นอย่างนี้ขึ้นน่ะก็เรื่องอะไรต่างคนต่างก็กราบลงแล้วก็ยอมเข้าอยู่ในอำนาจโกเต็งทั้งสิ้นโกเต็งก็ตัดศีรษะจูโพแล้วก็คุมทหารนั่นแหละคุมทหารของจูโพเท่านั้นแหละเข้าไปหาคงเบ้งครั้นเห็นโกเต็ง
พาเอาทหารพร้อมด้วยศีรษะจูโพงบาดังนั้นก็หัวเราะแล้วก็จึงว่าขอบใจนักหนาเราเห็นความจริงในท่านแล้วพกลงว่าอย่างนี้คือสำเร็จแผนแล้วให้เจ้าสามทหารนี่ฆ่าฟันกันล้มตายไปจนเหลือคนเดียวและก็ได้ตัวแล้วด้วยเนี่ยคือได้ตัวโกเต็งด้วยเนี่ยคงเบ้งก็จึงตั้งให้โกเต็งนี่แหละเป็นเจ้าเมืองเอกจิ๋วให้งัดฟันเป็นประหลัดให้ว่ากล่าวควบคุมเมืองทั้งสามทีนี้ข้างฝ่ายเบ้งเฮกซึ่งคุมทหารมาล้อมเมืองเองเฉียงอยู่นั่นน่ะครั้นรวบคงเบ้งยกทัพมาเองจากเสฉวนแล้วก็ทหารทั้งสามที่ว่าเป็นสมัครพรรคพวกของตนคือโกเต็งยงคีจูโพก็เกิดความวุ่นวายโกเต็งฆ่ายงคีฆ่าจูโพแล้วโกเต็งพาฐานกลับไปเข้ากับคงเบ้งแล้วดังนั้นเบ้งเฮกเจ้าเมืองหมั่นอ๋องก็ตกใจก็จึงสั่งให้เลิกทัพถอยกลับไปเมืองหมั่นอ๋องทีนี้ข้างฝ่ายอองคางเจ้าเมืองเองเฉียงที่ถูกกองทัพเบ่งเฮกจะกระทำย่ำยีเมื่อได้ทราบว่าเบ่งเฮกถอยทัพกลับไปดังนั้นอองคางก่อไปคำนับรับคงเบ้งเข้ามาในเมืองคงเบ้งก็ถามอองคางว่าท่านครองเมืองอยู่เนี้ยได้ผู้ใดเป็นที่ปรึกษาหารืออองคางก็ตอบว่าข้าพเจ้าได้ลิคีคนนี้เป็นที่ปรึกษาคงเบ้งก็ถามลิคีทีเดียวว่าท่านอยู่เมืองนี้เนี่ยยังรู้ทางแห่งที่ที่จะไปเมืองหมั่นอ๋องหรือไม่นี่ดังกล่าวแล้วว่าคงเบ้งไม่ยุติศึกครั้งนี้เพียงเท่านี้เพียงเท่าที่เบ้งเฮกถอยแล้วเนี่ยไม่ได้ถือว่าชนะหรอกจะต้องติดตามต่อไปก็จึงหันมาถามลิคีที่ปรึกษาของเจ้าเมืองเองเฉียงเนี่ยรู้จักรู้ทางภูมิประเทศเป็นอันดีหรือไม่ลิคีก็บอกว่าทางไปเมืองหมั่นอ๋องนั้นข้าพเจ้าได้เคยไปมาอยู่ที่จะขัดสนด้วยน้ำท่าประการใดอย่างไรตรงไหนมีน้ำตรงไหนไม่มีน้ำซึ่งสำคัญยิ่งนักนี้ข้าพเจ้าก็รู้อยู่ลิคีบอกแล้วก็เอาแผนที่ออกให้คงเบ้งดูคงเบ้งครั้นเห็นแผนที่แล้วก็ดีใจก็จึงว่าลิคีรู้แหล่งแห่งทางชนิดเราจะขอเอาตัวไปด้วยเป็นอันว่าคงเบ้งก็มาได้ผู้นำทางคือณภูมิประเทศแห่งนี้เรียกว่านอกแว่นแคว้นแดนจีนแล้วคงเบ้งไม่รู้ภูมิประเทศไม่รู้ทางก็ต้องการที่จะได้คนนำทางอันสำคัญข้างฝ่ายพระเจ้าเราเซียนเนี่ยครั้นเมื่อคงเบ้งยกทัพไปแล้วพระเจ้าเราเซียนได้ให้มาเจกคุมสิ่งของเครื่องเสบียงไปพระราชทานแก่คงเบ้งมาเจกคุมเครื่องเสบียงสิ่งของพระราชทานมาถึงเมืองเองเฉียงก็เข้าไปหาคงเบ้งกระทำคำนับแล้วก็สิ่งของพระราชทานออกให้แล้วก็เล่าเนื้อความตามรับสั่งคงเบ้งก็รับของพระราชทานนั้นมาแล้วก็แจกจ่ายแก่นายทัพนายกองทั้งปวงแล้วก็ถามมาเจกว่าเป็นไรท่านจึงนุ่งขาวห่มขาวเช่นนี้มาเจกก็จึงบอกแก่คงเบ้งว่ามาเลี้ยงพี่ชายข้าพเจ้าเป็นไข้ตายเสียแล้วนี่กล่าวไว้เท่านี้เองมาเลี้ยงจบถูกต้องมาเลี้ยงจบสิ้นชีวิตไปอย่างนี้คงเบ้งได้ฟังดังนั้นก็คิดเสียดายมาเลี้ยงอยู่ด้วย
มีสติปัญญาดีผู้หนึ่งเหมือนกันก็ปราศัยถ่ายถามมาเช็คต่อไปว่าเราจะยกไปตีเมืองหมั่นอ๋องครั้งนี้คิดประการใดจึงจะดีมาเช็คก็จริงว่าข้าพเจ้าเห็นว่าชาวเมืองหมั่นอ๋องนั้นเป็นคนน้ำใจแข็งกระด้างไม่รู้จักเจ็บไม่รู้จักอายถึงแม้ว่าจะตีแตกไปดีร้ายมันก็จะยกมาใหม่ถ้ามิทันรู้ความคิดคือถ้ามิทันรู้เราเพียงแต่คิดว่าชนะมันแล้วมันก็จะยกกลับมารบใหม่และถ้าเราจะไปรบกับพระเจ้าโจผีข้างนู้นมันจะยกกลับมารบข้างนี้ตีเอาเมืองเราจำจะต้องกระทำให้จงสาหัสแก่มันให้มันเกรงกลัวจงหนักก่อนจึงจะยกทัพกลับไปได้มาเจ็กพูดจาชี้แจงแบบนี้ทีนี้ถ้าเราจะกลับมาเห็นถึงชาวหมั่นอ๋องซึ่งเป็นเมืองหนึ่งอาจจะออกเสียงว่าอย่างไรแท้จริงเมืองนี้คือเมืองใครเป็นต้นตระกูลของใครนั่นเป็นเรื่องของนักประวัติศาสตร์ที่จะค้นคว้าชี้แจงลงไปได้เรามาพูดกันแต่เพียงถ้ากลับดูถ้อยคำเนี่ยมาเจ็บว่าผู้นี้แข็งกระด้างไม่รู้จักเจ็บไม่รู้จักอายถึงตีแตกไปมันก็จะยกมาใหม่เรากลับดูใหม่สิก็จะต้องหมายความโดยแท้โดยชัดว่าชนชาวหมั่นอ๋องทั้งสิ้นนี้เลือดทหารแท้ไม่หวั่นไม่เกรงไม่หวาดไม่กลัวไม่ท้อถอยต่อความตายอันตรายทั้งสิ้นทั้งปวงสู้รบสุดใจขาดดิ้นประการเดียวก็แล้วกันล่ะเลือดนักรบอย่างแท้จริงไม่หวั่นเกรงต่อคำว่าพ่ายแพ้แต่ประการใดนี่ถ้าเรากลับดูอย่างนี้ก็เห็นว่าชาวเมืองหมั่นอ๋องนี่ต้องเป็นเลือดนักรบเต็มตัวไม่ใช่ว่าอย่างนั้นนิดนึงก็กลัวอย่างนี้นิดก็ถอยอย่างนั้นนิดนึงก็แพ้นี่เอาละคงเบ่งได้ฟังมาเจกล่าวดังนั้นก็จึงตอบว่าท่านว่านั้นเหมือนเราคิดไว้แล้วแต่เมื่อจะไปเนี่ยเราจะเอาท่านไปด้วยคงเบ่งก็จึงตั้งมาเจกเป็นนายกองตรวจตราในกองทัพแล้วก็ยกทัพไปเป็นอันว่าหกหลงมหาอุปราชเสฉวนเคลื่อนทัพพุ่งสู่มันอ๋องนี่ฝ่ายเบ้งเฮกครั้นลวกขงเบ้งยกทัพร่วงเข้ามาในแดนก็จึงให้หากิมห้วนเจ้าเมืองสำกิกสุนาเจ้าเมืองมิตองห้วยหลำเจ้าเมืองไหอำ3 คนนี้เข้ามาเราจะดูสำเนียงชื่อเมืองชื่อบุคคลออกจะต่างๆกันไปแล้วเมืองสำกิกเมืองมิตองเมืองไหอำเอาเรียกเมืองทั้ง3นี่เข้ามาแล้วก็จะว่าบัดนี้คงเบ่งยกกองทัพร่วงเข้ามาถึงแดนเมืองเราแล้วเราใช้ท่าน3 คนนี่ยกทัพออกไปรบเป็น3 ทางกิมห้วนก็คุมฐาน 50,000 ยกออกไปรับทางกลางสุนาคุมฐาน 50,000 ยกทัพออกไปรับทางข้างซ้ายห้วยหลำคุมฐาน 50,000 ยกไปตั้งรับทางข้างขวาถ้าผู้ใดมีชัยชนะกลับมาเราจะตั้งผู้นั้นให้เป็นใหญ่นี่คำสั่งเบ้งเฮกกิมห้วนสุนาห้วยหลำได้ฟังเบ้งเฮกว่าดังนั้นต่างคนต่างก็คุมทหารแล้วก็ยกไปตามคำสั่งเป็นเอาเบ้งเฮกจำต้องสู้ละส่งกองทัพทั้ง3ไพร่พลรวมแล้วนี่15,000ฝ่ายกองสอดแนมของหกหลงก็เนื้อความนี้เข้าไปแจ้งแก่ท่านมหาอุปราชหกหลงคงเบ้งได้ทราบดังนั้นว่ามีกองทัพที่เบ้งเฮกส่งออกมามีกิมห้วนสุนาห้วยหลำอย่างนี้ก็คิดกลอุบาย
จะให้จูล่งอุยเอียนยกไปแต่คงเบ้งก็ไม่ได้ว่าประการใดนี่ต้องฟังให้ดีคิดอุบายจะให้จูล่งอุยเอียนยกไปนะแต่คงเบ้งไม่ได้ว่าประการใดสั่งให้หาอองเป๋งมาตรงเตียวเอ็กเตียวหงี4 คนเข้ามาแล้วก็พูดว่าบัดนี้เบ่งเฮกให้ฐานยกกองทัพมาเป็น3 ทางครั้นเราใช้จูล่งอุยเอียนยกไปก็เห็นว่า2 คนเนี่ยไม่รู้จักที่ทางเป็นประการใดอองเป๋งจงคุมฐานไปรบทางซ้ายมาตรงคุมฐานไปรบทางขวาเตียวหงีเตียวเอ็ก2 คนนี่ไปรบทางกลางจัดกันให้พร้อมพรุ่งนี้จะให้ยกไปอองเป๋งมาตรงเตียวหงีเตียวเอ็ก4 คนนี้ก็รามาจัดแจงทัพตามรับสั่งละฝ่ายจูล่งอุยเอียนอยู่ในที่นั้นด้วยนะเห็นคงเบ้งเรียกมาแล้วก็ไม่ใช้กลับใช้คนอื่นไปอย่างนี้ก็โกรธก็จริงว่าเป็นไรท่านไม่ใช้ข้าพเจ้าคงเบ้งเห็น2 ทหารเอกทหารเก่าจูล่งอุยเอียนตอนนี้เหลือไม่กี่คนแล้วเห็นจูล่งอุยเอียนโกรธเนี่ยก็จริงว่ามิใช่ว่าจะมิใช้ท่านแต่ได้เห็นว่าทางเมืองเนี้ยเดินยากแล้วก็ยังไม่จัดเจนก่อนเกลือกฉุกระหุกก็จะเสียทีการยังมีมากอยู่ข้างหน้าท่านอย่าปรารภที่ว่าจะไม่ใช้เลยผมเบ่งว่าอย่างนี้จูล่งอุยเอียนก็คำนับราไปและจูล่งก็จึงพูดกับอุยเอียนว่าเราเป็นนายทหารผู้ใหญ่แต่คงเบ่งมิใช้เรากลับใช้นายทหารผู้น้อยไปชะเนี้ยเราอายนะอุยเอียนก็จริงว่าถ้าเช่นนั้นเรา2 คนเนี่ยออกไปเที่ยวตรวจดูก่อนพอจะจับผู้คนได้บ้างถ้าได้ผู้คนเมืองนี้มาแล้วก็จะให้มันนี่แหละนำทางเราไปรีบยกไปตีชิงเอาเสียก่อนอุยเอียนนี่รวดเร็วนะครับจูล่งได้ฟังอุยเอียนเป็นลูกยุหนุนขึ้นมาดังนั้นนี่ก็เห็นชอบด้วยทีเดียวแล้วจูล่งอุยเอียน2 คนนี่ก็ขึ้นมารอบออกไปจากค่ายเลยค่ายไปประมาณ50 เส้นได้ยินเสียงผู้คนก็ขึ้นไปบนที่สูงแลดูไปเห็นคนเดินมานี่ประมาณสัก20 คนจูล่งอุยเอียนก็ลงมาขับมาตะลุยเข้าไปไล่จับมาได้5 คนแล้วก็มัดตัวจูงกลับมาค่ายแล้วก็สอบถามทีเดียวว่าเองน่ะรู้จักทางที่แถวนี้ดีใช่ไหมด้วยเป็นคนพื้นนี้เองจงเร่งนำทางเราไปให้พบค่ายกิมห้วนซูนาห้วยหลำถ้าเป็นเช่นนี้แล้วเราจะไม่ฆ่าจะปล่อยพวกเองไปพวกคนเราเนี่ยก็ทหารเบ้งเฮกกันแหละถูกจับตัวมาทีนี้ก็กลัวความตายก็จริงว่าข้าพเจ้าจะนำทางให้อันกิมห้วนนายทัพนั้นตั้งอยู่ทางกลางระหว่างซอกเขาทางเข้าไปได้ถึงค่ายตะวันตกทางหนึ่งทางตะวันออกทางหนึ่งแล้วก็เดินไปข้างตะวันตกก็จะไปถึงหลังค่ายของห้วยหลำแต่ถ้าเดินไปทางด้านตะวันออกก็จะไปถึงหลังค่ายสุนาจูล่งอุยเอียนได้ฟังนั้นก็จึงจัดแจงฐานที่มีฝีมือกล้าหาญข้างละ 5,000แล้วก็ยกไปแต่ในเวลากลางคืนนั่นแหละทหารที่จับตัวมาได้นั้นก็ให้เป็นผู้นำทางไปครั้นไปถึงค่ายกิมห้วนนี่มันเป็นเวลาประมาณ10 ทุ่มเห็นฐานในค่ายหุงข้าวอยู่จูล่งอุยเอียนก็แยกกันเข้าทั้ง2 ทางจุดประทัดโห่ร้องขับทหารรบเข้าไปเลยทีเดียวตีเข้าไปในค่าย
ฝ่ายทหารของกิมห้วนน่ะกำลังมัวสารวนหุงข้าวอยู่ครั้นเห็นข้าศึกโห่ร้องประดังมันก็ตกใจไม่ทันจะจัดแจงการก็แตกตื่นวุ่นวายไปกิมห้วนเห็นฐานแตกตื่นวิ่งตะเริดไปก็ตกใจเพนขึ้นหลังมาควบหนีไปเหมือนกันจูล่งก็ควบมาไล่ติดตามไปทันกิมห้วนหันกลับมาจะสู้จูล่งก็แทงด้วยทวนถูกกิมห้วนตกมาตายแล้วก็ตัดศีรษะไว้ในที่นี้กล่าวเพียงว่ากิมห้วนหันกลับมาจะสู้เพียงแต่จะสู้เท่านั้นนะไม่ทันได้สู้นะเพียงจะสู้เท่านั้นแหละจูล่งก็แทงด้วยทวนเสียชีวิตจบสิ้นไปเสียหัวให้แกจูล่งละและนายทหารกิมห้วนก็แตกตื่นตะเลิดถูกฆ่าฟันล้มตายมากมายแปลว่าค่ายแตกได้ค่ายกองกลางก็ละค่ายกิมห้วนนี่ค่ายกลางและจูล่งก็ยกไปทางด้านหลังค่ายห้วยหลำทางทิศตะวันตกไปตีด้านหลังของค่ายห้วยหลำอุยเอียนก็ยกจะไปตีหลังค่ายสุนาทางข้างทิศตะวันออกทีนี้ขณะที่จูล่งอุยเอียนไปทำการความจริงเป็นไปตามแผนฮกหลงอยู่แล้วต้องการให้เป็นเช่นนั้นก็ใช้อุบายกลายเป็นใช้เด็กๆทำให้จูล่งอุยเอียนนายฐานใหญ่นี่เกิดความระอายใจโกรธแค้นและต้องไปกระทำเองก็เป็นไปแล้วและคงเบ้งเนี่ยก็ทราบข่าวนี้จากทหารว่าจูล่งอุยเอียนไปจับคนมาไต่ถามทางแล้วก็ยกทัพไปแต่ตอนกลางคืนรายงานนี้ฮกหลงต้องรู้และเมื่อรู้ก็ดีใจนะก็หยิบแผนที่ออกมาดูแล้วค่อยนายทัพนายกองที่จัดไว้นั่นแหละที่สั่งให้จัดแล้วมาจัดใหม่ครั้นนายทัพนายกองทัพรวมมาพร้อมกันแล้วคงเบ้งก็จึงว่าบัดนี้จูล่งอุยเอียนยกไปตีค่ายที่เราใช้ท่านเรานั้นแล้วณบัดนี้จำจะต้องเปลี่ยนแผนใหม่อองเป๋งมาตรงเร่งยกหนุนไปช่วยจูล่งอุยเอียนตีค่ายสุนาห้วยหลำถ้าสุนาแตกแล้วเห็นว่าจะต้องหนีไปทางตะวันออกซอกเขาให้เตียวหนียกฐานไปคอยทางซอกเขาข้างทิศตะวันออกจับเอาตัวสุนามาให้ได้ห้วยหลำนั้นเราถ้าแตกแล้วดีร้ายก็จะต้องหนีไปทางซอกเขาทิศตะวันตกให้จับตัวห้วยหลำให้จงได้เช่นกันแล้วคงเป็นก็สั่งกวนศกเชื้อสายกวนอูลูกกวนอูให้คุมทหารหนุนไปเห็นหนักไหนให้ช่วยกันทางนั้นเอาชัยชนะให้จงได้นายทัพนายกองทั้งสี่รับคำแล้วก็รีบยกไปตามคำสั่งของท่านมหาอุปราชขณะเมื่ออุยเอียนเมื่อพร้อมกับจูล่งเข้าโจมตีค่ายกลางคือค่ายของกิมห้วนได้แล้วเนี่ยจูล่งก็จะไปตีทางค่ายทิศตะวันตกอุยเอียนก็จะไปตีทางค่ายทิศตะวันออกคือค่ายสุนาเนี่ยอุยเอียนก็มาทางหลังค่ายสุนาพอเวลารุ่งก็เร่งขับฐานโห่ร้องเข้าไปรบหักเอาค่ายฝ่ายสุนาครั้นเห็นข้าศึกโห่ร้องรบเข้ามาดังนั้นก็ขับฐานเข้าต่อรบอยู่อองเป๋งที่คงเบ้งใช้มาสมทบยกมาถึงใกล้ได้ยินเสียงฐานโห่ร้องอื้อก็ขับฐานรบกระนาบเข้าไปทางหน้าค่ายอุยเอียนตีเข้ามาทางหลังนี่อองเป๋งก็ตีเข้าไปทางหน้าสุนาเห็นศึกรบกระนาบเข้ามาทั้งข้างหน้าข้างหลังฉะนั้นและทหารของตนก็ถูกฆ่าฟันล้มตายเป็นอันมากเห็นจะสู้ไม่ได้ก็ขึ้นมาคุมทหารออกจากค่ายหนีไปทางทิศตะวันออกฝ
ฝ่ายจูล่งยกไปตีทางทิศตะวันตกคือค่ายห้วยหลำจูล่งยกไปหลังค่ายห้วยหลำก็เป็นเวลารุ่งเช้าเหมือนกันก็ขับฐานหักเข้าไปเลยห้วยหลำเห็นข้าศึกยกมาตีด้านหลังดังนั้นก็ขับฐานเข้าต่อสู้มาตรงที่กงเบ้งใช้มาได้ยินเสียงโห่ร้องก็ขับฐานรบเข้าไปข้างหน้าคล้ายกันอีกแหละตีเข้าไปทางหน้าค่ายห้วยหลำเห็นข้าศึกรบล้อมเข้ามาทั้งหน้าทั้งหลังข้าฟันฐานตนล้มตายเป็นอันมากเห็นจะสู้มิได้ก็ขับมาคุมฐานหนีออกจากค่ายไปทางทิศตะวันตกจูล่งอุยเอียนก็แปลว่าชนะหมดตีได้ค่ายสุนาห้วยหลำค่ายกิมห้วนค่ายกลางได้ก่อนและแต่กลางคืนแล้วรุ่งเช้าได้ทั้งสองค่ายนี้ด้วยสุนาห้วยหลำแตกหนีไปแล้วต่างคนต่างก็คุมฐานไล่ติดตามไปทีเดียวแต่หนทางมันเดินยากครั้นไล่ไม่ทันแล้วก็ต้องกลับมายังค่าย